love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ช่องตีน้อยซ่าชาแนลนะครับผมวันนี้เราจะมาซ่าเรื่องเที่ยวอีกแล้วครับผมเราพักเรื่องซ่าเรื่องกินไว้ก่อนนะครับผมเราจะมาซ่าเรื่องเที่ยวที่แก่งลานลักนะครับผมเราจะมากางเต็นท์ครับปลายฝนต้นหนาวครับจะเป็นยังไงนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันเลยนะครับผมโอเคเราจะเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับผมโอเคไป
เคครับก็ตอนนี้เต้นเราเสร็จแล้วนะครับผมเต้นโทนน้ำเงินของเรานะครับผมน้องน้ำเงินนะน้องน้ำเงินโอเคส่วนนี้ก็เป็นของเพื่อนบีครับเจ้าเดิมครับที่ไปทริปด้วยกันที่แล้วครับที่7 คดครับผมโป่งก้อนเสาก้อนเสานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูเต็นท์แล้วเราก็จะพาไปเล่นน้ำกันครับผมโอเคตามมาเลยครับ
โอ้โหน้ำเข้าจมูกอ่ะโอ้มีอีกไหมเนี่ย